สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All 10 Plus 6 Zone 9นะครับวันนี้ผมก็จะมาทดสอบก็เหมือนเป็นการรีวิวและพรีวิวไปในตัวนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าใส่ไส้โชคหน้าเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมาลองทดสอบให้ดูตอนนี้ก็ใส่มาเรียบร้อยนะครับเซตติ้งเป็นค่าน้ำหนักที่ผมใช้เรียบร้อยละผมจะขันจนสุดผมใช้พีโหลดมันเต็มที่เลยนะครับก็ต้องอธิบายใหม่อีกรอบไหมจากโชคเดิมที่เป็นฝาปิดธรรมดานะครับเป็นสปริงลงมาลูกสูบอยู่ข้างล่างแล้วก็เป็นสปริงรองแบบยึดข้างล่างปึ๊กอยู่ในน้ำมันเราเอาของเดิมออกหมดใส่สปริงใหม่ที่มีหัวปรับสปริงตรงนี้ได้ปรับกดเป็นค่าพีโหลดสปริงลงมาได้นะกดค่าพีโหลดสปริงตัวนี้ได้สปริงยาวลงมาแล้วก็ลูกสูบอยู่ที่เดิมแต่ก่อนถึงลูกสูบเนี่ยจะมี PD valve ครับ PD valve ก็คือวาล์วที่ทำหน้าที่ควบคุมการผ่านไหลผ่านวาล์วเนี่ยใช้ช้าหรือว่าน้อยหรือมากช้าเร็วเดิมทีเนี่ยมันไม่มีเดิมทีเขาก็จะมีปกติลูกสูบมันจะมีวาล์วอยู่แล้วแต่ว่าของเดิมเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็อยู่อย่างนั้นของมันไปเราไปเพิ่ม PD valve อีกตัวนะครับที่บนลูกสูบอยู่ใต้สปริงเนาะแล้วก็อยู่ในน้ำมันเหมือนเดิมแล้วยึดอะไรเหมือนเดิมทีนี้เวลายุบลงคอมเพรสชันลงเนี่ยน้ำมันก็จะผ่านวาล์วที่ถูกรัดไว้เนี่ยมันจะเกิดเป็นคอมเพรสชันครับเพราะว่าน้ำมันจะไหลผ่านช้าไหลผ่านช้าลงกว่าเดิมแล้วจังหวะคืนตัวเนี่ยก็จะมีวาล์วมันเป็น two way พอคืนก็คือรีบาวมันจะมีคอมเพรสชันและรีบาวอยู่ในตัววาล์วตัวนี้ตัวเดียวนะครับนั่นคือสิ่งที่รถเรามีแต่มันมีแบบแทบไม่รู้สึกเลยแต่พอเปลี่ยนมาเป็นYS ชุดนี้แล้วมันรู้สึกได้เลยนี่ขนาดแค่รันอินนะว่าแล้วก็เดี๋ยวไปขี่ให้ดูเลยผมก็จะรันอินเหมือนกันประมาณ100 กิโลนะครับเมื่อวานขี่ไปแค่ประมาณ30 กิโลผมเลือกถนนเส้นที่ขรุขระที่สุดแล้วกันมันไม่ใช่ขรุขระสิว่ะมันเต้นที่สุดนะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนปูนก็เส้นเชียงใหม่ลำปางนะครับมันจะอย่างที่ทุกคนรู้ครับถนนปูนเนี่ยเขาจะกระเด้งกระดอนกว่าถนนปกติเยอะเพราะว่ายางมะตอยเนี่ยมันดูดซับแรงมันนิ่มแต่ถนนปูนนี่คือแบบแข็งโป๊กนะครับเวลารถขี่ผ่านมันก็จะกระเด้งกระดอนเป็นธรรมดาทีนี้ก่อนจะไปเรื่องอื่นเลยถามว่าโชคชุดนี้เนี่ยได้มายังไงนะครับก็จ่ายเงินซื้อนะครับผมเห็นราคามันตั้งแต่แรกแล้วว่า5,900เนี่ยเป็นราคากลางของ YS นะครับซึ่งซื้อที่ตัวแทนไหนก็คงเท่ากันหมดนะราคานี้ก็เราก็เหลือแต่ค่าติดตั้งนะครับก็จะมีค่าแรงช่างกันแหละมันก็ต้องรื้อโชคมาใส่น้ำมันมาวัดอะไรก็หาใส่ได้ที่ร้านตัวแทนของ YS นะครับผมมารีวิวนี่ก็ไม่ได้ใช่ว่าจะได้ฟรีหรือได้เงินอะไรนะก็เสียเงินซื้อเหมือนปกติคุณท่านทั่วไปนะไม่ได้มาขายของนะเว้ยบอกไว้ก่อนเมื่อไหร่ที่ผมได้เงินจาก YS ผมถึงจะบอกนะครับ YS ถ้าดูอยู่ค่าโฆษณาได้ก็ดีนะครับอันนี้ผมทำที่ร้านรุ่นพี่ที่ขี่ด้วยกันนะครับเป็นร้านเชียงใหม่มอเตอร์พาร์ทนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Piston Shop รายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ในลิงก์ข้างล่างนะครับก็จะให้รายละเอียดร้าน Piston Shop ร้านซีมอเตอร์พาร์ทมันคือร้านเดียวกันนะแค่มีเป็นสาขาย่อยแล้วก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดโชว์ไว้ข้างล่างคุณก็ไปหาตัวแทนกันเองนะครับถ้าใครอยู่เชียงใหม่ผมก็แนะนำว่าเนี่ยแหละไปหาตัวแทน YS ก็อย่างเชียงใหม่มอเตอร์พาร์ทเนี่ยนะหรือ Piston Shop เนี่ยเอาง่ายๆที่รู้สึกได้เบาๆตอนนี้ก่อนเลยก็คือว่าผมเซตพีโหลดของผมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีค่าพีโหลดก็คืออะไรคือโหลดอะชื่อมันบอกแล้วว่าโหลดก็พีโหลดก็คือก่อนน้ำหนักจะวิ่งน้ำหนักก่อนจะวิ่งอีกอะก็คือน้ำหนักที่รถต้องบรรทุกนะครับคุณเซตให้มันได้ค่าของคุณอะแต่ละคนจะพีโหลดไม่เท่ากันต่อให้น้ำหนักเหมือนกันต่อให้น้ำหนักเท่ากันแต่รถผมเปลี่ยนแฮนด์หน้าลงเพราะฉะนั้นเปลี่ยนแฮนด์หน้าลงแล้วผมเป็นคนที่ขี่ชิดถังน้ำมันตลอดหนีบถังนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักผมจะตกมาที่ล้อหน้าเยอะผมจะใช้โชคหน้าเยอะโชคหลังน้อยบางคนที่ใส่แฮนด์สูงหรือบางคนใส่แฮนด์บาร์ไลเซอร์อย่างเงี้ยแล้วนั่งแบบเอนหลังนั่งแบบสบายๆอ่ะน้ำหนักก็จะตกไปคนละจุดกันนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยน้ำหนักไม่เท่ากันนะก็ถ้าเกิดว่าไปใส่มาหรือว่ายังไงก็ให้ตัวแทนเซตน้ำหนักให้ก่อนนะครับสไตล์การขี่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยที่ไว้ซึ่งมีอบรมตัวแทนแล้วก็เขาจะสอนวิธีเซตติ้งโชคให้ได้ค่ากิโลก็คือค่าน้ำหนักมาตรฐานของคุณที่คุณใช้อ่ะคุณก็ขี่อย่างนั้นไปก่อนแล้วหลังจากนั้นคุณผ่านไปสัก40-50 โลอ่ะ50-100 โลหลังจากนั้นคุณค่อยมาเซตติ้งเพื่อให้มันลงตัวที่เป็นแบบที่คุณชอบอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอตัดข้ามการจราจรไปซัดเลยแล้วกันครับเอาเท่าที่รู้สึกได้ตอนนี้ก่อนนะครับก็รถเก็บอาการขนาดที่ปรับแข็งแบบปรับพีโหลดค่อนข้างจะเยอะแล้วนะยังเก็บอาการกระเทือนในความเร็วแบบในความเร็วเดินทางอ่ะเพราะว่าจากโชคเดิมเลยที่แทบจะไม่มีอะไรเลยนะมันจะยิบตลอดนะครับมันจะมีอาการเด้งตลอดเลยแต่ตัวเนี้ยคือด้วยที่การที่มีคอมเพรสชันมาลดความเร็วในการตกของโชคแล้วก็รีบาวมาลดความเร็วในการขึ้นของโชคมันช่วยหน่วงจังหวะขึ้นลงเนี่ยนะรถมันเก็บอาการได้ดีขึ้นเรียกว่ามากเลยคือนิ่งขึ้นมารู้สึกได้เลยอ่ะที่ความเร็วเดินทางนะส่วนที่ความเร็วสูงเดี๋ยวไปลองเต็มกันข้างหน้า
ต้องวกรถกลับแล้วครับ มีฝนนะฮะมีฝน โอเค ก็ประมาณนี้ พอดีว่าเจอฝนนะครับ เราลองไม่สนุกเวลาถ้าฝนตกเนี่ย ก็เก็บอาการได้ค่อนข้างดีกว่าเดิมเยอะนะครับ มีผมต้องไปตั้งค่าเขานิดหนึ่งเพิ่มอีกนิด ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนน้ำมันให้อืดกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งแต่โดยรวมตอนนี้นี่ค่อนข้างพอใจนะครับ ค่อนข้างพอใจเลยทีเดียว ก็มีมาท่องเที่ยวนะครับ
ครับ เรียบร้อยผ่านไป100 กิโลอย่างที่บอกตะกี้ว่าความเร็วต่ำเนี่ยอาการอ่าสปริงโยกยากในความเร็วต่ำก็หายไปแบบเยอะมากเลยอ่ะด้วยรีบาวด์ด้วยคอมเพรสที่เขามีมาให้เนาะแล้วพอในความเร็วสูงเนี่ยจากเดิมที่ผมต้องคอยระวังเวลาโค้งนะครับเวลาไปเจอใส่ระนาดไปเจอใส่อะไรเนี่ยจากเดิมมีคลิปก่อนอยู่คลิปหนึ่งที่ผมบานโค้งออกไปเลยเพราะว่าไปเจอใส่สโลปแล้วโชว์เขาเด้งซ้ำซ้อนนะครับมาเจอกับอาการกระเทือนจนรถเด้งออกไปตอนนี้หายไปแล้วยังมีอยู่แหละแต่ว่าเป็นอาการที่เราเก็บได้ละคุมได้ดีถือว่าดีขึ้นแบบเยอะอ่ะเยอะเลยอ่ะแต่เป็นอาการใหม่ที่เจอก็คือตอนเคาน์เตอร์เข้าโค้งจะมีอาการไม่ยอมไปครับอันนี้คือผมพี่โหลดแน่นไปหน่อยนึงพี่โหลดผมตั้งมาสุดเลยเดี๋ยวจะทอนสักมิล 2 มิลเอาแบบยิบพอค่อนข้างพอใจกับการดัดแปลงนี้นะครับถามว่าแนะนำไหมก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะดีมากน้อยแค่ไหนแต่พอได้ขี่ความเร็วต่ำแล้วความเร็วสูงแล้วอันนี้ผมว่าผมแนะนำเลยว่ะคือมันก็ดีทั้งคู่นะทั้งโอลินทั้งไวเอสแต่ไวเอสมันมีวาล์วอ่ะแล้วโอลินมันไม่มีให้อ่ะแล้วพอมีวาล์วปุ๊บมันต่างกันขนาดนี้เลยอ่ะกับโอลินแค่เปลี่ยนสปริงกับน้ำมันเนี่ยมันจะแหมเหมือนคุณเอาโชคเดิมไปทำแคปหัวใหม่อ่ะแล้วทำให้มันกดสปริงได้เงี้ยแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเงี้ยมันก็ได้บอกว่าไม่ได้ว่าโอลินมันไม่ดีนะครับแต่คือแบบอีกเพิ่มพีดีวาลให้เหมือน YS ไม่ได้เหรออย่างเงี้ยชั่วโมงนี้ผมว่าเรื่องโชคหน้าตอนนี้ของคันนี้นะครับ YS อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยผมว่าเวิร์กกว่าผมจำสเปคชีทเขาไม่ได้แต่สเปคชีทเขาจะแนะนำสำหรับน้ำหนักประมาณ 70-90 กิโลกรัมนะครับถ้าเกิดน้ำหนักมากกว่านี้อาจจะต้องสั่งสปริงที่มีค่า K สูงกว่านี้ซึ่งพอดีตรงนี้แหละ YS มันเขาจัดให้ได้แต่มันอาจจะต้องสั่งทำอาจจะต้องรอนานนิดนึงแต่เวิร์กแนะนำเลยก็กลายเป็นว่าผมไม่ต้องพะวงเรื่องโชคหน้าแล้วล่ะอย่างนี้ที่เหลือคอยไปปรับจูนเอาคือมันเหมือนได้รถคันใหม่อ่ะคุณต้องทำความเข้าใจกับรถใหม่เลยอ่ะมันก็แอบเสียดายอย่างนะครับโชคหลังเนี่ยมันเคยได้ยินไหมว่าโชคมันจะถ้าจุดหนึ่งดีจุดหนึ่งมันจะไม่ดีอ่ะคือโชคหลังดีโชคหน้าจะไม่ดีโชคหน้าดีโชคหลังจะไม่ดีคือมาสัมพันธ์กันนะเวลาที่แบบเราทำโชคตัวหนึ่งให้ออกจะดีแล้วเนี่ยแล้วเราจะไปในย่านความเร็วที่มันสูงขึ้นเนี่ยหรือว่าในเสถียรภาพทางการวิ่งเนี่ยสมมุติโชคหน้าเราดีอ่ะแล้วโชคหลังมันเสถียรภาพดีไม่สู้อ่ะอาการมันจะไปตกที่โชคหลังครับแล้วเราจะรู้สึกทำไมมันดิ้นอย่างวะคือเรื่องของเรื่องก็คือมันไม่เท่ากันอ่ะประมาณนี้หรือว่าโชคหลังคุณใส่โชคหลังเทพมาเลยโอ้โหใส่ไว้ได้ตัวท็อปใส่ไว้โอลินตัวท็อปเนี้ยแต่โชคหน้าไม่ได้ทำวิ่งแบบโอ้โหทำไมหลังมันนิ่งจังวะทำไมหน้ามันดิ้นจังวะนั่นคือเสถียรภาพมีที่ล้อหลังแล้วล้อหน้ามันไม่มีประมาณนั้นอ่ะถ้าคุณทำตัวหนึ่งคุณจะลามไปอีกตัวหนึ่งแต่วันนี้เรื่องที่ผมลองคือเป็นการคอนเฟิร์มยืนยันความคิดของผมคือช่วงหลังเนี่ยมันในการใช้งานทั่วไปความเร็วเดินทางเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะครบจบทีเดียวเลยแต่ที่ความเร็วสูงแบบแช่เลยเนี่ยก็อยากได้คอมเพรสชันกับรีบาวครับอยากได้คอมเพรสชันมากเดี๋ยวก็ขออยู่กับโชคนี้ไปสักแป๊บหนึ่งจน
จนจับอาการลงแล้วค่อยไปเอาแล้วค่อยดูว่าจะต่อหรือไม่ต่อนะครับ วันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน ใครที่มองหาไส้โชคหน้าที่จะดัดแปลงให้รถของคุณขี่แบบเป็นคนละคันเลยนะครับก็แนะนำไว้เซสนะครับ ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายที่เขาผ่านการอบรมมาแล้วนะ ให้เขาดูแลเรื่องการติดตั้งเซตติ้งค่าเบื้องต้นหลังจากเซตค่าเบื้องต้นมันก็จะมีปรับจูนต่อ ซึ่งเซตโชว์เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่กินเวลาครับคุณต้องเข้าใจคุณจะซื้อเสร็จประกอบเสร็จวิ่งดีเลยเป็นไปไม่ได้ มันดีกว่าเดิมนิดนึงอะแต่ถ้าจะให้มันดีกว่าเดิมแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยคุณควรต้องแบบปรับแต่งรถได้ถ้าปรับแต่งไม่เป็นให้ที่ร้านดูให้ครับ ตัวแทนจำหน่ายเขาทำได้แหละ ก็ฝากโฆษณาร้านรุ่นพี่นิดนึงครับพิสตันช็อปเชียงใหม่นะครับแล้วก็เชียงใหม่มอเตอร์พาร์ทเป็นร้านเดียวกันนะเอาฝากไว้ด้วยผมให้ร้านนี้ดูแลเรื่องช่วงล่างอยู่นะครับเซอร์วิสรถอย่างอื่นก็ได้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับทั้งร้านพิซซ่าช็อปเชียงใหม่มอเตอร์พาร์ทแล้วก็ลิงก์ของชุดโชคอัพจากไวเซสนะครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ